우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อของเราด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อ12ด้วยกันนะครับว่า 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라. 아멘. 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ให้เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 당신에게 최고의 이름을 พระ 주셨습니다. เจ้าทรงมอบนามที่ดีที่สุดแก่เรา 하나님께서 여러분들에게 예수의 이름을 주셨어요. ทุกท่านครับพระเจ้าทรงประทานพระนามของพระเยซูคริสต์ให้แก่เราครับ 그 예수의 이름에는 곧 그분이 그리스도고 살아계신 하나님의 아들이라는 증거입니다. แล้วพระนามของพระเยซูนั้นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 여러분 이름이 굉장히 중요해요. ท่านครับชื่อเนี่ยสำคัญมากครับ 여러분들이 누군가의 이름을 부르면 떠오르는 게 있잖아요. เมื่อเราพูดถึงชื่อของใครบางคนมันจะมีภาพที่เราจะมองเห็น 이름만 불러도 좋은 사람이 있죠. มันจะมีคนประเภทหนึ่งครับที่เราแค่ได้ยินชื่อของเขาก็ใจฟูแล้ว 근데 그 이름을 들으면 갑자기 두려워지는 사람이 แต่ก็ 있죠. จะมีอีกประเภทหนึ่งครับที่เราฟังชื่อปุ๊บเรารู้สึกกลัวทันที 예, 세상엔 그 이름이 곧 그 사람을 의미하는 เพราะว่า 거예요. โลกใบนี้ครับชื่อของคนคนนั้นเป็นตัวตนของคนนั้นครับ 하나님이 우리에게 주신 그 예수의 이름은 นั้นพระนามของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรานั้น 천하 인간의 이름 중에 구원 얻을 만한 다른 이름이 아닌 오직 유일한 เป็น 이름입니다. พระนามเดียวที่สามารถให้ความรอดได้ครับไม่ใช่ชื่ออื่นในทั่วใต้ฟ้านี้ 저와 여러분들이 지금 그 이름을 가지고 하나님 앞에 나온 거예요. แล้ววันนี้เรามายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยพระนามนี้ครับ 그 이름을 가진 자만이 하나님 앞에 나올 수 있는 겁니다. และมีเพียงแค่ผู้ที่ถือของพระนามนี้เท่านั้นที่จะมายืนอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า 그래서 오늘 이 베드로의 고백은요, 고백이라기보다는 고백과 함께 세상을 향한 เพ 선포입니다. ราะฉะนั้นคำสารภาพของเปโตรในวันนี้มันไม่ใช่เพียงแค่คำสารภาพเท่านั้นครับแต่รวมไปถึงการเป่าประกาศต่อโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน 우리에게 주신 이 영원한 이름, พระนามนั้นที่เป็นนิรันดร์ 이 영원한 이름으로 승리하시는 여러분이 되시고 이 예배에 승리하시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복드립니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีชัยชนะโดยพระนามนั้นและมีชัยชนะในการนมัสการในวันนี้ 여호와께서 주신 범사의 복이라는 제목의 말씀으로 말씀을 วันนี้ 나누겠습니다. เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อพระพรทุกประการที่พระยาเวห์ทรงประทานให้ 저와 여러분들이 이 인생을 살다 보면요, 우리에게 많은 사람들이 물어볼 수 있지요. ทุกท่านครับถ้าเราดำเนินชีวิตนะครับอาจจะมีผู้คนมากมายมาถามเราแบบนี้ 인생의 시작이 어디로부터 누구로부터입니까? ว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตนั้นเริ่มต้นมาจากที่ใดและมาจากใคร 어떤 아이가요, มีเด็กคนหนึ่งครับ 아빠한테 물어봤어요. ถามกับพ่อของเขาแบบนี้ 아빠, พ่อ 우리 사람은 어디서부터 온 거지요? คนเรามาจากที่ไหนครับ 아빠가 대답을 못한 거예요. แล้วคุณพ่อก็ตอบกลับไปไม่ได้ครับ 그러니까 엄마한테 다시 가서 물어봤어요. แล้วเด็กคนนี้ก็เลยไปถามกับคุณแม่ของเขา 엄마, 우리 인간은 어디서부터 왔지요? แม่ครับมนุษย์มาจากไหน 그러니까 엄마가 우리 인간은 하나님께서 아담과 하와를 통해서 우리를 오게 하셨다. แล้วแม่ก็ตอบกลับไปแบบนี้ครับว่าพระเจ้าทรงสร้างอาดัมและเอวาและให้มาจนถึงเราในยุคปัจจุบันนี้ 엄마는 답변을 했는데 아빠가 답변을 못하니까 가서 아빠한테 다시 한번 물어본 거예요. แล้วคุณแม่ตอบแต่คุณพ่อไม่ตอบถูกไหมครับ ลูกเนี่ยก็เลยเดินไปหาคุณพ่อใหม่ 엄마는 답을 아는데 아빠는 왜 답이 없느냐? แล้วก็ถามกับพ่อว่าแม่รู้คำตอบแต่ทำไมพ่อไม่รู้ 그러니까 아빠가 얘기를 한 แล้ว 거예요. พ่อก็เลยพูดแบบนี้ครับ 아, 우리 인간은 원숭이가 진화돼 가지고 이렇게 된 อ๋อ 거다. ลูกมนุษย์เนี่ยเกิดมาจากการวิวัฒนาการของลิง 그 아이 입장에서는 혼돈이 온 거죠. แล้วสำหรับมุมของลูกครับเริ่มสับสนแล้วครับ 그 혼돈이 온 사실을 가지고 엄마한테 가서 다시 물어본 거예요. แล้วก็เลยเอาความจริงที่สับสนนี้ไปถามคุณแม่ใหม่อีกครั้ง 엄마는 이렇게 답을 하고 아빠는 이렇게 답을 하니 어느 게 답입니까? แม่บอกว่ามนุษย์มาจากพระเจ้า ส่วนพ่อบอกว่ามนุษย์มาจากลิงอะไรคือคำตอบครับ 그냥 엄마가 정리를 해준 거예요. แล้วแม่ก็เลยเรียบเรียงให้กับลูก 엄마 집안은 아담과 하와로부터 온 집안이고 ว่าอ๋อสายตระกูลของแม่เนี่ยมาจากอาดัมและเอวา 아버지 집안은 원숭이로부터 온 สายตระ 집안이다. กูลของพ่อเนี่ยมาจากลิง 중요하죠. สำคัญมากนะครับ 어디서부터 ว่า 왔습니까? เรามาจากไหน 저와 여러분들은요, สำหรับเรานะครับทุกท่าน 에덴 동산으로부터 왔어요. เราเริ่มต้นจากสวนเอเดนครับ 우리의 시작이 에덴 จุด 동산입니다. เริ่มต้นของเรานั้นคือสวนเอเดน
그래서 여러분 에덴 동산과 에덴 동산 밖의 삶이 เพ 있어요. ราะฉะนั้นทุกท่านครับมันจะมีชีวิตที่อยู่ในสวนเอเดนและอยู่นอกสวนเอเดนครับ 에덴 동산에서의 삶은 어땠느냐? ชีวิตที่อยู่ในสวนเอเดนนั้นเป็นยังไง 하나님이 모든 것을 주시고 พระเจ้ามอบทุกสิ่งให้ 한 가지 약속만 지키라 และ 그랬어요. ให้รักษาเพียงหนึ่งสิ่ง 그게 에덴 동산 안에서의 นั่น 삶이에요. คือชีวิตที่อยู่ในสวนเอเดนครับ 근데 아담이 그 약속을 어긴 이후에 그 이후에 모든 삶은 어떻게 됐느냐? แต่หลังจากที่อาดัมไม่รักษาสัญญานั้นชีวิตทั้งหมดของเขาเป็นอย่างไร 이제 한 가지 이름만 주시고 พระเจ้าก็ให้เพียงแค่นามเดียวแก่เขาครับ 그 안에 모든 것이 있는 것을 믿고 따르려는 거예요. และให้เชื่อว่าทุกสิ่งอยู่ในพระนามเดียวนั้น 확인해 보려는 거예요. และให้ยืนยันในความจริงนี้ 그 이름이 แล้วชื่อนั้นครับ 예수 그리스도입니다. คือพระเยซูคริสต์ 그리스도 안에 모든 것이 있으니 เพราะในพระเยซูคริสต์มีทุกสิ่งทุกอย่าง 그것을 확인하고 살으려는 ให้ 거예요. ยืนยันในสิ่งนี้และดำเนินชีวิต 그게 에덴 동산 안에서의 삶이랑 에덴 동산 바깥에서의 นั่น 삶이에요. คือชีวิตในสวนเอเดนและชีวิตนอกสวนเอเดนครับ 그러니까 저와 여러분들이 지금 에덴 동산 바깥에 살면서 어떻게 살아야 งั้น 되겠습니까? เราในตอนนี้ที่ดำเนินชีวิตอยู่นอกสวนเอเดนเราต้องดำเนินชีวิตแบบไหนครับทุกท่าน 우리의 시작이 에덴 동산으로부터라는 사실을 진짜 알고 믿으면 ถ้าเรารู้และเชื่อจริงๆว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตของเราเริ่มต้นมาจากสวนเอเดน 비록 우리가 에덴 동산 바깥에서 살지만 ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่นอกสวนก็ตาม 이 땅에서 에덴 동산과 같이럼 살 수 있는 แผ่น 거지요. ดินนี้เราก็ใช้ชีวิตเหมือนอย่างสวนเอเดนได้ครับ 그럼 우린 누구로부터 왔습니까? งั้นเรามาจากใครครับ 그 에덴 동산의 주인 되시는 하나님으로부터 온 거예요. เรามาจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของสวนเอเดนครับ 우리는 그분을 누구라고 แล้ว 부릅니까? เราเรียกพระเจ้าว่าเป็นใครครับ 아버지라고 เราเรียกพระ 부릅니다. เจ้าว่าพระบิดา 저와 여러분들이 하나님을 아버지라고 부른다? การที่เราเรียกพระเจ้าว่าเป็นบิดาของเรา 엄청나게 특별한 거고 엄청난 특혜지요. นั่นคือสิทธิพิเศษยิ่งใหญ่มากนะครับ 우리가 국회의원을 아버지로 두고 สมมติว่าเรามีพ่อเราเป็นสส 대통령을 아버지로 둬도 엄청난 특혜를 이 땅에서 누릴 수가 หรือมีประ 있는데요. ธานาธิบดีที่เป็นบิดาของเรา ถ้าพ่อเรามีตำแหน่งแบบนั้น เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษโดยอัตโนมัติ 근데 여러분 대통령 아들이면 대통령 아들이 아버지의 특혜를 진짜 믿고 따라야지요. แต่ว่าทุกท่านครับ ถ้าเป็นลูกประธานาธิบดี เขาก็ต้องเชื่อในสิทธิพิเศษที่เขาได้รับและดำเนินชีวิตตามนั้น 어떻게 대통령이 아닌데 대통령처럼 똑같이 경호를 받으면서 특혜를 누립니까? 대통령의 아들이요. ลองคิดดูครับทุกท่านตัวตนแบบไหนครับที่สามารถได้รับสิทธิพิเศษได้รับบอดี้การ์ดหรือสิ่งต่างๆ มากมายเหมือนกับประธานาธิบดี 여러분 그렇기 때문에 그 대통령 아들은요 그 특혜가 있기 때문에요. นั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าเพราะลูกประธานาธิบดีมีสิทธิพิเศษเหล่านี้ 뭘 잘못하면 ถ้าเขาทำอะไรผิด 다른 사람보다 훨씬 더 크게 뉴스에 나오는 거예요. มันจึงกลายเป็นข่าวใหญ่มากกว่าคนอื่นครับ 그 대통령 아들로서의 특혜가 곧 책임으로 이어지는 เพราะ 겁니다. สิทธิพิเศษของการเป็นลูกประธานาธิบดีนั้นเชื่อมไปสู่การรับผิดชอบเช่นกัน 저와 여러분들이 하나님을 아버지라고 부르면요 งั้นเราครับเราที่เรียกพระเจ้าว่าพระบิดา 우리의 의지와 관계없이 하나님은 우리에게 엄청난 특혜를 주신 โด 거예요. ยไม่เกี่ยวข้องกับเจตนาของเรานะครับพระเจ้าทรงมอบสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับเรา 문제는 그 특혜에 따른 우리의 책임이에요. แต่ปัญหาคือการรับผิดชอบของเราที่มีต่อสิทธิพิเศษที่เราได้รับครับ 그래서 여러분이 책임을 생각하기 전에 먼저 하나님이 우리에게 주신 그 특혜와 특별을 생각하고 믿으시기 เพราะ 바랍니다. ฉะนั้นก่อนที่เราจะมาคิดถึงการรับผิดชอบขอให้เรามานึกถึงสิทธิพิเศษและความพิเศษที่พระเจ้ามอบให้แก่เราก่อนครับ 여러분 우리의 시작이 여기서부터 시작이 돼야 우리의 인생에 살아가는 과정이 있지요. ท่านครับจุดเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องเริ่มต้นจากจุดนี้มันถึงจะเป็นกระบวนการต่อไปได้ครับ 우리가 진짜 에덴 동산으로부터 하나님으로부터 시작됐다면 우리가 이 땅에 무엇을 위해서 살아야 ถ้า 되겠습니까? เราเชื่อว่าเราเริ่มต้นมาจากสวนเอเดนเริ่มต้นมาจากพระเจ้า งั้นในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ของเราต้องเป็นยังไงล่ะครับ 하나님으로부터 우리가 하나님을 아버지라고 부른다고 하면 사실은 눈에 안 보이지만 우린 모든 것을 가진 거잖아요. ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยที่พระเจ้าเป็นพระบิดาของเรา ถึงแม้ว่าจะตามองไม่เห็นแต่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถูกไหมครับ 그럼 이제 그 하나님의 영광을 위해서 하나님이 원하시는 뜻을 따라서 사는 겁니다. งั้นเราดำเนินชีวิตเพื่ออะไรเพื่อการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ 왜 그렇게 살아야 แล้ว 되죠? ทำไมเราต้องดำเนินชีวิตแบบนั้น 세상의 사람들은 그 특혜를 모르고 아직 못 받았으니까요. เพราะคนในโลกใบนี้ยังไม่ได้รับสิทธิพิเศษนี้และไม่รู้จักถึงสิทธิพิเศษนี้ด้วยซ้ำ 그게 맞는 거 아니겠습니까? ถูกต้องแล้วถูกไหมครับ 그래서 우리의 시작과 우리의 가정이 있어야 เพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดเริ่มต้นและมีกระบวนการ
언젠가는 있어야 될 우리의 미래의 끝이 인생의 끝이 있지요. มันก็จะมีจุดจบของชีวิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย 여러분 인생의 끝은 언젠가는 두 가지로 ทุก 나누어집니다. ท่านครับจุดจบของชีวิตนั้นวันหนึ่งมันจะแยกออกเป็นสองทางชัดเจนครับ 아름다운 인생, 아름다운 끝으로 이 땅을 끝날 것인가, 헛된 것으로 끝날 것인가. จะจบลงในโลกใบนี้ด้วยความงดงามหรือด้วยความเปล่าประโยชน์ 갑자기 아름다움으로 이 땅을 끝내고 갑자기 헛됨으로 끝나는 것이 มัน 아니에요. ไม่ใช่ว่าชีวิตเราอยู่ไปเรื่อยๆแล้วพอถึงวันจบแล้วมันกลายเป็นความงดงามกลายเป็นความเปล่าประโยชน์ไม่ใช่นะครับ 과거의 우리의 삶, 오늘의 우리의 삶이 그 인생 끝에 결론으로 나아지는 แต่ 거지요. ชีวิตของเราในอดีตและชีวิตของเราในวันนี้มันจะนำไปสู่จุดจบครับ 중요한 것은 우리에게 영원히 있다라는 แต่ 사실입니다. สิ่งที่สำคัญคือเรามีชีวิตนิรันดร์ครับ 우리의 시작을 알고 우리의 가정을 믿는다면 ถ้าเรารู้ถึงจุดเริ่มต้นและเชื่อในกระบวนการที่เกิดขึ้น 그 시작과 그 과정은 영원이라는 소망 거기서부터 시작되는 거지요. จุดเริ่มต้นและกระบวนการนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ความหวังในชีวิตนิรันดร์ที่อยู่ในอนาคตครับ 그걸 오늘 본문을 통해서 확인하면요. วันนี้ถ้าเราจะมายืนยันเรื่องนี้ด้วยกันในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับ 오늘 창세기 24장은요. ปฐมกาลบทที่ 24 ในวันนี้นะครับ 창세기 1장부터 50장 사이에 그 장수 중에 가장 긴 내용이에요. เป็นเนื้อหาที่ยาวที่สุดตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ 1 จนถึงบทที่ 50 ครับ 오늘 내용은 뭐냐? เนื้อหาของวันนี้คืออะไร 이삭과 리브가의 결혼이에요. การแต่งงานระหว่างอิสอัคและเลเบคาครับ 그 중에서 오늘 읽은 본문은 아브라함이 이삭을 위해서 결혼을 준비하는 가정에 대한 แล้ว 말씀이에요. ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้เป็นเรื่องราวของกระบวนการของอับราฮัมที่เตรียมการแต่งงานของอิสอัค 여러분 성경에도 결혼식에 대한 얘기가 ทุก 있습니다. ท่านครับในพระคัมภีร์ก็มีพูดถึงพิธีงานแต่งนะครับ 최초의 성경에서 한 결혼은 에덴 동산에서 아담과 하와가 한 การ 거예요. แต่งงานแรกที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์คือที่สวนเอเดนอาดัมและเอวา 그 아담과 하와를 모방해서 모델로 삼아서 한 결혼이 오늘 창세기의 이 내용입니다. แล้วการแต่งงานที่เอาอาดัมและเอวาเป็นแบบอย่างคือข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับ 근데 그 결혼도 중요하지만요. การแต่งงานก็สำคัญนะครับทุกท่าน 그 결혼이 복받은 결혼이어야 된다는 แต่ 거예요. สิ่งที่สำคัญคือการแต่งงานนั้นต้องเป็นการแต่งงานที่ได้รับพระพรครับ 가장 중요하기 때문에 가장 큰 복을 받고 해야 되는 เพ 거지요. ราะการแต่งงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจึงต้องได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกันครับ 그래서 저와 여러분들이 먼저 봐야 될 것이 เพ 뭐냐면 ราะฉะนั้นเนื้อหาแรกเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องมาดูด้วยกันนะครับ 구원의 복을 받은 아브라함이라는 คือ 거예요. อับราฮัมผู้ได้รับพระพรแห่งความรอดครับ 아브라함이 오늘 본문 1절에 보니까 나이 들어서 범사의 복을 받았는데 ถ้าเราดูในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับอับราฮัมนั้นชราแล้วแต่ได้รับพระพรทุกประการ 이 범사의 복을 받기 이전에 먼저 받은 복이 뭐냐? 구원의 복이라는 แต่ 거예요. ก่อนที่เขาจะได้รับพระพรในทุกประการนั้น สิ่งที่เขาได้รับก่อนหน้านั้นคือพระพรแห่งความรอดครับ 우리가 지금까지 아브라함과 사라에 대한 얘기를 봤지요. จนถึงที่ผ่านมาเราพูดและฟังในเรื่องราวของอับราฮัมและนางซารา 그 아브라함과 사라의 이야기는 곧 하나님과 이스라엘의 얘기라고 이렇게 말씀을 드렸어요. แล้วก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างอับราฮัมและซารานั้นเป็นความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับอิสราเอล 그래서 아브라함은 성부를 나타내고 사라는 이스라엘을 상징한다 그랬어요. แล้วก็เคยบอกไปแบบนี้นะครับว่าอับราฮัมเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพระเจ้าพระบิดา แล้วซาราเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอิสราเอล 근데 이 24장에 나오는 이삭과 리브가는요. แต่ว่าอิสอัคและเลเบคาที่ปรากฏตัวในปฐมกาลบทที่ 24 นะครับ 신약에 오실 그리스도를 상징하는 거고 그 이스라엘 대신 교회를 상징하는 거예요. เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพระคริสต์ที่จะเสด็จมาในพระคัมภีร์ใหม่ และเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงคริสตจักรในพระคัมภีร์ใหม่ครับ 이 사실이 우리의 성경 속에서 이루어진 거죠. ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ในวันนี้ 그래서 이 성경은 약속의 책이라고 우리가 얘기하지 เพ 않습니까? ราะฉะนั้นเราเคยบอกแล้วครับว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นหนังสือแห่งพันธสัญญา 여러분 저와 여러분들이 이 성경을 약속의 책으로 믿고 책의 사람으로 살아간다는 것이 얼마나 큰 복인지 확인하셔야 ทุก 돼요. ท่านครับขอให้ทุกท่านลองกลับไปยืนยันครับว่าการที่เราเป็นคนแห่งหนังสือหรือคนที่เชื่อในพันธสัญญานี้เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน 성경을 가지고 성경을 믿고 성경을 따라가는 사람을 두고 책의 사람이라는 ค 거예요. นที่ถือของพระคัมภีร์เดินตามพระคัมภีร์และยึดจับพระคัมภีร์ไว้นั่นแหละครับคือคนแห่งหนังสือ 여러분 이 성경은 크게 얘기하면요. ถ้าพูด
แบบใหญ่ๆนะครับพระคัมภีร์นี้ 세 가지의 내용을 담은 거예요. เป็นเนื้อหาของ3ข้อนี้ด้วยกันครับ 첫째는 죄에 대한 อย่าง 거예요. แรกพระคัมภีร์พูดถึงความบาปครับ 둘째는 생명에 대한 거예요. อย่างที่สองคือเรื่องราวของชีวิตครับ 셋째는 기념에 대한 อย่าง 거예요. ที่สามคืออนุสรณ์ครับ 여러분, 죄가 뭔지 아십니까? ทุกท่านทราบไหมครับว่าความบาปคืออะไร 세상 사람들이 알고 있는 죄와 우리가 알고 있는 죄는 분명히 달라요. บาปที่คนในโลกใบนี้รู้จักกับบาปที่เรารู้จักมันแตกต่างนะครับ 세상의 죄는 세상 법이 정한 그 법을 어긴 것이 죄고요. บาปของโลกคืออะไรที่ผิดกฎหมายนั่นคือบาป 우리가 성경에서 얘기하는 죄는요. แต่บาปที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับ 하나님과 분리된 것이 죄예요. คือการแยกขาดจากพระเจ้าครับนั่นคือบาป 하나님에 대해서 거부하는 것이 และ 죄예요. การปฏิเสธพระเจ้านั่นแหละครับคือบาป 그 결과가 뭐냐? แล้วผลลัพธ์นั้นคืออะไร 그 결과가 죽음입니다. ผลลัพธ์นั้นคือความตายครับ 저와 여러분들이 몇 번도 제가 ทุก 말씀드렸지만 ท่านครับเรื่องนี้เราเคยฟังมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว 겉으로 보여지는 죽음은 뭐 노환으로 아니면 병으로 사고로 죽는 거지만 ความตายที่เรามองเห็นเรามักจะมองว่า เราตายเพราะป่วยตายเพราะอุบัติเหตุ หรือตายเพราะอายุเยอะ 결국은 우리 인간은 죄로 인해서 죽는 แต่ 거예요. ท้ายที่สุดมนุษย์ตายเพราะความบาปครับ 여러분들이 그 사실을 알고 있어야 되는 เรา 거예요. ต้องรู้ถึงความจริงในเรื่องนี้ 그래야 그 죄에서 빠져나오는 생명이 뭔지를 아는 เรา 거예요. ถึงจะรู้จักถึงชีวิตที่ออกมาจากความบาปครับ 그 죄로 인해서 죽었기 때문에 예수님이 우리에게 생명을 주시기 위해서 그 죄값을 치르신 และ 거예요. เพื่อที่จะให้เรานั้นหลุดพ้นออกมาจากความบาปได้พระเยซูคริสต์จึงต้องจ่ายค่าไถ่เพื่อให้เรากลับมามีชีวิต 그래서 성경은 제가 말씀드렸죠. 창조와 타락과 구원에 관한 เพ 거라고요. ราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบ่งบอกถึงการทรงสร้างความเสื่อมและความรอดครับ 창조주 하나님이 우리 인간과 함께 하기 위해서 창조하신 거예요. พระเจ้าพระผู้สร้างทรงสร้างโลกใบนี้และมนุษย์เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ 근데 인간이 그 하나님과 함께 하지 않고 분리됐어요. แต่มนุษย์กลับไม่อยู่ร่วมกับพระเจ้าและแยกขาดจากพระเจ้าไป 그게 하나님 보시기에 죄예요. นั่นแหละครับคือบาปในสายพระเนต 이게 ร 왜 하나님 보시기에 죄냐? แล้วทำไมพระเจ้าจึงมองว่านั่นคือบาป 하나님과 함께 하나님 수준으로 살아가야 될 인간이 하나님을 떠나서 이 세상을 따라간 그것이 타락인 거예요. เพราะว่ามนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมาให้ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับพระเจ้าและอยู่ในระดับของพระเจ้า แต่กลับแยกขาดจากพระเจ้าและใช้ชีวิตอยู่ในระดับของโลก พระเจ้าจึงมองว่านั่นคือความเสื่อมครับ 하나님은 우리 인간을 수준 있게 만드셨는데 พระเจ้าสร้างมนุษย์ให้อยู่ในระดับที่สูงสุด 수준이 떨어진 것이 타락이요. 그게 곧 죄인 거죠. แต่ระดับนั้นกลับตกต่ำลงนั่นแหละครับคือเสื่อมและนั่นคือความบาป 그래서 그리스도를 보내사 우리를 다시 회복시켜 주신 นั่นจึ 거예요. งเป็นเหตุผลที่พระองค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์ให้เพื่อให้เรากลับมาลื้อฟื้นระดับนั้นอีกครั้ง 그게 생명이에요. นั่นแหละครับชีวิต 죽음에서 생명으로 우리를 옮겨 주신 คือ 거예요. พระเจ้าทรงย้ายเราจากความตายไปสู่ชีวิต 그게 구원이에요. นั่นแหละครับความรอด 그래서 우리가 진짜 거듭나고 진짜 생명을 얻은 거예요. และนั่นแหละครับความรอดนั่นแหละครับคือการที่เราบังเกิดใหม่จริง ๆ และการที่เราใช้ชีวิตโดยมีชีวิตจริง 그럼 그걸 기념해야죠. ๆงั้นเราก็ต้องระลึกถึงสิ่งเหล่านี้สิครับ 우리 한국 같은 경우는 옛날에 그랬어요. อย่างเกาหลีนะครับเมื่อก่อนเคยเป็นแบบนี้ครับ 100일 동안 아무 탈이 없으면 100일 기념을 해줬어요. 아이 태어난 아이를요. ถ้าเด็กที่เพิ่งเกิดมาแล้วตลอด100วันเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เขาก็จะจัดงานเลี้ยง100วันให้กับเด็กครับ 왜냐? 그 이전엔 100일 전에 죽는 아이들이 많았기 때문에. เพราะว่าอะไรเพราะในอดีตเกาหลีเคยมีเด็กมากมายที่ไม่พ้น100วันครับ 지금은 태어나서 100일 안에 죽는 아이들이 거의 없기 때문에 1년 될 때 기념을 해주는 거죠. แต่ว่าในยุคนี้แทบจะไม่มีเด็กคนไหนที่เสียชีวิตก่อน100วันอยู่แล้วเขาก็เลยไปจัดงานวันเกิดตอน1ปีครับ 여러분 그래서 세상을 이해하려면요 성경의 말씀을 이해하셔야 เพราะฉะนั้น 돼요. ถ้าเราจะเข้าใจโลกใบนี้นะครับขอให้ทุกท่านเข้าใจพระคัมภีร์ครับ 세상의 풍조가 잘못 흘러서 그렇지 그 시작은 성경인 เพ 겁니다. ราะธรรมเนียมของโลกมันเพี้ยนไปเท่านั้น แต่จริงๆจุดเริ่มต้นมาจากพระคัมภีร์ครับ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับทุกท่าน 말씀에 근거해서 말씀을 따라가는 삶을 사는 것이 가장 정상적인 삶을 사는 การ 거예요. ที่เราดำเนินชีวิตโดยมีมาตรฐานอยู่ที่พระคัมภีร์และเดินตามพระวจนะคำของพระเจ้า นั่นแหละครับเรียกว่าชีวิตที่ปกติ 이 아브라함이 바로 성경을 통해서 구원을 얻은 이 복을 받은 자라는 แล้ว 거예요. อับราฮัมคือผู้ที่ได้รับพระพรแห่งความรอดนี้ครับ 구원을 받고 나니까 그 뒤에 따라오는 것이 뭐냐? พอได้รับความรอดแล้วสิ่งที่จะตามมาคืออะไร 범사에
복을 받는 거예요. คือพระพรทุกประการครับ 범사의 복을 받는다는 건 뭐냐? 모든 일에 복이라는 การ 거예요. ที่บอกว่าพระพรทุกประการนั่นหมายความว่าพระพรในทุกสิ่งครับ 그 중에서 오늘 복에 대한 내용이 뭐냐면 노년에 받은 복이에요. นั่นหนึ่งในพระพรที่อับราฮัมได้รับในวันนี้คืออะไรคือพระพรในวัยชราของเขาครับ 여러분 복 중에 가장 큰 복이 뭐냐? 노년에 받는 ท่าน 복입니다. ครับพระพรหนึ่งในพระพรที่ใหญ่ที่สุดคือพระพรที่ได้รับในวัยชรานะครับ 젊었을 때 힘있게 잘 살다가 노년에 힘들면 그게 어떻게 복이 ถ้า 됩니까? ลองคิดดูครับว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยใช้ชีวิตอย่างแข็งแกร่ง แต่พอวัยชราแล้วหมดแรงมันเรียกว่าพระพรได้ไหมครับ 노년에 받는 복이 돼야 돼요. เราต้องเป็นพระพรที่ได้รับในวัยชราครับ 근데 여기서 노년은 단순히 나이가 많다는 것이 แต่ว่า 아니에요. ในนี้เขาว่าวัยชราไม่ได้หมายถึงแค่อายุเยอะเท่านั้นครับ 지혜가 있다는 แต่มันจะ 겁니다. บ่งบอกว่ามีสติปัญญา 범사의 복을 받았다는 얘기는 다른 말로 하면 우리가 지혜의 복을 받았다는 พระ 거예요. พรในทุกประการถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือคำว่าได้รับสติปัญญาครับ 그래서 결국은 그 지혜로 말미암아 그 삶이 하나님의 영광을 위한 증인의 복이 되는 และโดย 거지요. สติปัญญานั้นการดำเนินชีวิตของเขาจึงกลายเป็นพยานของการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그 범사에 받은 복 중에 오늘 아버지 아브라함이 아들 이삭의 결혼을 준비시키는 걸 말씀 나누는 แล้ว 거예요. พระวจนะในวันนี้ครับท่ามกลางพระพรในวัยชราที่อับราฮัมได้รับเขาได้ทำการเตรียมการแต่งงานของลูกของเขาครับ 이제 아들을 위해서 결혼 준비를 시키는 건데요. เขากำลังเตรียมการแต่งงานของลูก 아내 사라가 죽은 지 3년 된 이유입니다. แต่ว่าทำการเตรียมหลังจากที่ซาราเสียชีวิตไปแล้ว3 ปี 이제 아브라함에서 이삭으로 จากอับราฮัมสู่อิสอัค 사라에서 리브가로 넘어가는 과정을 이야기하는 거지요. จากซาราสู่เลเบคานะครับมันกำลังจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนยุคสมัยครับ 근데 여기에서 중요한 것은 뭐냐면 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้นะครับ 그 자식을 결혼을 준비시키는데 ในการเตรียมลูกให้แต่งงาน 거기에 쓰임 받은 사람이 누구냐면 늙은 종이에요. คนที่ถูกใช้ในเรื่องนี้คือผู้รับใช้อาวุโสครับ 방금 말씀드린 것처럼 그 늙은 종은 나이가 들어서 늙었다는 것, 나이가 들긴 했지만 그 늙은 종이 지혜가 있다는 거예요. ในนี้ผู้รับใช้อาวุโสแน่นอนครับว่าอายุเยอะแล้ว แต่เป็นการบ่งบอกถึงการที่เขามีสติปัญญาด้วยครับ 그래서 이건 무엇을 상징하는 거냐면 แล้วสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอะไร 아브라함이 자기 아들의 가장 중요한 결혼을 늙은 종에게 맡겼어요. อับราฮัมฝากพิธีงานแต่งของลูกชายของเขาที่สำคัญที่สุดเนี่ยไว้กับผู้รับใช้อาวุโส 그래서 아브라함은 성부를 의미하는 거고 อับราฮัมจึงเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพระบิดาครับ 늙은 종은 성령을 의미하는 ส่ว 거죠. นผู้รับใช้อาวุโสเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그래서 이 언약을 합니다. แล้วได้ทำการทำพันธสัญญากัน 아브라함과 이 종이 언약을 하는데 어떻게 언약을 하느냐? แล้วทำสัญญากันยังไง 오늘 이게 12장 2절과 9절에 나오는데요. ในข้อที่ 24장 2절과 9절이요. 나오는데 그 내용이 뭐냐면 한돛뼈 언약이에요. เนื้อหานั้นคืออะไรคือการทำพันธสัญญาใต้ขาอ่อนครับ 그러니까 남자의 생식기 곧 종이 아브라함의 생식기에다 손을 집어넣고 그 상태에서 약속을 나누는 거예요. นั่นคือการแบ่งคำสาบานหรือกล่าวคำสาบานโดยที่เอามือวางไว้บนอวัยวะเพศชาย 여러분 우리가 중요한 약속을 할 때 가슴에다 대고 할 수도 ทุก 있잖아요. ท่านครับเวลาทำสัญญาอะไรที่สำคัญอาจจะวางมือที่หน้าอกได้ถูกไหมครับ 우리가 안수해 줄 때처럼 머리에다가 놓고 할 수도 หรือ 있잖아요. อาจจะวางมือบนหัวเหมือนกับเวลาพิธีเจิมตั้งก็ได้ 근데 그 많은 신체 부위 중에 แต่ว่าในอวัยวะมากมายในร่างกาย 남자의 생식기에 손을 놓고 약속을 하는 거예요. ทำไมถึงต้องทำสัญญาโดยที่วางมือไปที่อวัยวะเพศครับ 그 의미는요. ความหมายในเรื่องนี้นะครับ 그 약속은 후대를 위한 약속이라는 เป็น 거예요. การบ่งบอกว่าคำสาบานนี้และการทำสัญญานี้เพื่อคนรุ่นหลัง 그 약속의 의미는 할례가 있는 거예요. 할례 언약의 의미가. มีพันธสัญญาของการเข้าสุนัตอยู่ด้วยครับ 가장 중요한 부분을 놓고 했기 때문에 서로 믿음과 신뢰를 의미하는 거예요. และเนื่องจากว่าเอาวางไว้กับสิ่งที่สำคัญที่สุด มันเป็นการบ่งบอกถึงการเชื่อใจขั้นสูงสุดครับ 그래서 이스라엘 민족들 중에 가장 중요한 약속을 할 때는 한돛배에다 손을 놓고 약속을 한다는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นในตอนที่คนอิสราเอลทำสัญญาในสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาจะวางมือไว้ที่กระดูกสะโพกครับ 여러분 얼마나 감사한 겁니까? ทุกท่านครับมันเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณแค่ไหนครั 나이 들어서 아내도 없는데 เขาอายุเยอะแล้วไม่มีภรรยาแล้ว
자기 옆에 แต่ว่าข้างๆเขา 자기의 모든 것을 맡길 수 있을 만한 믿음이 있는 사람이 있다는 것. ยังมีคนที่เขาสามารถเชื่อใจจนกระทั่งสามารถมอบฝากทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ 그것도 힘 있고 젊었을 때가 아니라 노년에. แล้วไม่ใช่ในวัยที่เขามีกำลังแต่เป็นวัยที่เขาชราแล้ว 그래서 여러분 저와 여러분들의 삶은요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับชีวิตของเรานะครับ 언제 승리한 그 인생이 성공했느냐 승리했느냐를 알 수 있냐면 เราจะรู้ได้ยังไงว่าชีวิตของเรานั้นมีชัยชนะหรือล้มเหลว 나이가 들어서예요. รู้ได้ตอนที่เราอายุเยอะแล้วครับ 그래서 그 나이 들어서 복을 받기 위해서는 젊었을 때가 더 중요하다는 เพราะฉะนั้น 거지요. เพื่อที่เราจะได้รับพระพรในวัยชราในตอนที่เราเป็นวัยหนุ่มสาวสำคัญมากครับ 근데 이 모든 것들이 어떤 복이냐? แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้คือพระพรแบบไหน 여호와 이레의 복, 곧 하나님이 준비하신 복이라는 เป็น 거예요. พระพรแห่งพระยาเวยิเลครับหรือก็คือพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้แล้ว 그래서 이 하나님이 준비하신 복이 และพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ 아브라함과 이삭과 이 늙은 종으로 이어지는 거지요. เชื่อมโยงไปสู่อับราฮัมอิสอัคและผู้รับใช้อาวุโสครับ 그러면서 이제 다음 주부터 본격적으로 얘기가 나오겠지만 그 이삭과 리브가의 그 결혼 준비를 하는 가정이에요. แล้วในสัปดาห์หน้าก็จะพูดต่อนะครับในเรื่องของกระบวนการการเตรียมการแต่งงานของอิสักและเลเบคา 여기서 아브라함이 늙은 종에게 결혼의 원칙, 신부의 원칙을 정해주는 겁니다. แล้วในนี้ครับอับราฮัมตั้งหลักการของเจ้าสาวและหลักการของการแต่งงานให้กับผู้รับใช้ของเขาครับ 여러분, 우리는 우리 후대들을 위해서 결혼에 대해서 그 원칙을 갖고 계셔야 돼요. ทุกท่านครับเราจำเป็นที่จะต้องมีหลักการเพื่อคนรุ่นหลังของเรา 결혼은 남과 남이 만난 겁니다. การแต่งงานคือการที่คนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องแต่งงานกันนะครับ 전혀 관계가 없었던 사람들이 만나서 이루는 것이 การ 결혼이에요. แต่งงานคือคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนกับอยู่ด้วยกัน 그래서 그 결혼이 เพราะฉะนั้นการแต่งงานนั้น 가장 기본적인 원칙이 뭐냐면 서로 하나님을 바라보는 거예요. หลักการพื้นฐานที่สุดคือต่างฝ่ายต่างมองไปที่พระเจ้าครับ 그 바라보는 것이 같을수록 하나가 되는 거예요. แล้วยิ่งเขามองไปที่พระเจ้าเหมือนกันเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกัน 그렇지 않고는 남남이 모여서 하나가 될 수가 없다는 ถ้า 거예요. ไม่เป็นแบบนั้นคนที่ไม่รู้จักบวกกับคนไม่รู้จักไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ 그리고 이 결혼에요 가장 중요한 것이 뭐냐면 최종적으로는 여자가 결정해야 되는 거예요. แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแต่งงานนี้นะครับท้ายที่สุดผู้หญิงต้องเป็นคนเลือกครับ 결혼의 최종적인 결정을 여자가 해서 남자 앞으로 나오는 거예요. การตัดสินครั้งสุดท้ายขึ้นอยู่กับผู้หญิงแล้วมายืนอยู่ต่อหน้าผู้ชายถึงจะ 그게 ถูก 성경적 결혼인 เพ 거예요. ราะนั่นคือการแต่งงานแบบพระคัมภีร์ครับ 그러면서 부모들이 먼저 지켜야 될 것이 뭐냐? แล้วสิ่งที่พ่อแม่ต้องเป็นผู้ที่รักษาไว้คือเรื่องอะไร 부모들이 자식들을 결혼시키는 데 있어서 가장 먼저 지켜야 될 원칙이 있어요. มันมีหลักการที่คนเป็นพ่อแม่ที่เตรียมลูกในการแต่งงานนะครับต้องรักษาสิ่งนี้ 우리 아들의 결혼은 การแต่งงานของลูกชายเรา 우리 아들의 아내를 만나는 날이에요. คือวันที่ลูกชายเราได้รับภรรยามา 우리 딸의 결혼은 การแต่งงานของลูกสาวเรา 우리 딸의 남편을 만나는 날이에요. คือวันที่ลูกสาวเราได้รับสามีมา 근데 지금까지 많은 어른들은 แต่ว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จนถึงตอนนี้นะครับ 아들을 결혼시키는 날이 아니라 มันไม่ใช่วันที่ลูกชายเราแต่งงาน 며느리를 얻는 แต่ 날이에요. เป็นวันที่เขาได้รับลูกสะใภ้ 딸을 결혼시키는 날이 아니라 ไม่ใช่วันที่ลูกสาวเขาแต่งงาน 사이를 얻는 แต่ 날이에요. เป็นวันที่เขาได้ลูกเขย 그렇게 되면 여러분 질서가 무너지는 แล้ว 겁니다. ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับระเบียบทุกอย่างพังหมดครับ 가정은 부부가 중심이기 때문에 เพราะครอบครัวมีศูนย์กลางอยู่ที่สามีและภรรยา 그 중심을 흔들리면 안 되는 อย่าให้ศู 거예요. นย์กลางนั้นมันสั่นคลอนตั้งแต่เริ่มครับ 그래서 지금까지는 부모를 사랑하고 사랑했지만 เพราะฉะนั้นจนถึงที่ผ่านมาลูกเราอาจจะรักพ่อแม่ครับ 결혼을 하게 แต่ 되면 เมื่อเขาแต่งงานแล้ว 남편은 아내를 아내는 남편을 먼저 사랑해야 돼요. สามีต้องรักภรรยาก่อนและภรรยาต้องรักสามีก่อนครับ 그리고 부모는 사랑을 넘어서 공경이에요. แล้วพ่อแม่ไม่ใช่แค่รักแล้วครับแต่มากกว่านั้นคือการให้เกียรติ 여러분 그 원칙이 세워져야 ต้องมีหลักการแบบนี้ครับ 그 결혼이 승리로 성공으로 끝나는 การ 겁니다. แต่งงานนั้นถึงจะจบลงที่ชัยชนะ 실제적으로 이삭과 리브가는요 แล้วความเป็นจริงครับอิสอัคและเลเบคา 아주 대표적인 가정 삶을 살았던 เป็น 사람이에요. ตัวอย่างครอบครัวที่ดีให้แก่เราครับ 그래서 성경에 보면 เพ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับ 특별히 이삭의 가정이 별로 문제가 없었어요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในพระคัมภีร์ครอบครัวของอีสากแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย 그래서 그리스도의 그림자임에도 불구하고 내용이 별로 없어요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเงาของพระคริสต์แต่เรื่องราวของอีสากมีไม่เยอะครับ 그 이유는 เหตุผลเพราะอะไร 평화롭고 평안했다는 เพ 겁니다. ราะชีวิตเขาสันติสุขครับ 그래서 이걸 다른 말로 얘기하면요. งั้นถ้าพูดสิ่งนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ 결혼의 원칙 속에서 우리가 새겨야 될 것이 뭐냐면 순종에서 순종으로 해요. ในหลักการของการแต่งงานสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องระลึกถึงคืออะไร คือจากเชื่อฟังสู่เชื่อฟังครับ 하나님 앞에 순종이 되고 เชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้าได้ 그 순종이 서로 부부끼리의 순종이 되는 และ 거예요. การเชื่อฟังนั้นกลายเป็นการเชื่อฟังระหว่างสามีภรรยา 그것이 곧 사랑에서 แล้ว 사랑입니다. นั่นแหละครับคือคำว่าจากความรักสู่ความรักครับ 그게 관계에서 และนั่นแหละ 관계예요. ครับคือความสัมพันธ์สู่ความสัมพันธ์ 여러분 우리가 뭐라 그랬습니까? ทุกท่านครับเราเคยพูดว่าอะไรครับ 최고의 환경은 인간관계라 ส 그랬어요. ภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั้นคือความสัมพันธ์มนุษย์ 아무리 좋은 집에 살아도 ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่หรูแค่ไหนก็ตาม 관계가 안 좋으면 힘든 ถ้า 거예요. ความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับการอยู่บ้านนั้นมันลำบากครับ 그 환경은 힘든 และ 환경이에요. สภาพแวดล้อมนั้นจะกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่ลำบากทันทีครับ 부족하고 부족해도 แต่กลับกันถึงแม้ว่าจะขัดสนแล้วขัดสนอีก 인간관계가 좋으면 แต่มีความสัมพันธ์มนุษย์ที่ดี 그거는 최고의 환경인 거예요. นั่นแหละครับจะกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่ยอดยี่ยมที่สุด 그 인간관계가 안 될 때 แล้วเมื่อความสัมพันธ์มนุษย์ไม่เกิดขึ้น 그 인간관계의 연결이 끊어지는 그게 고립되는 거고 그게 곧 우울증으로 들어가는 และ 거예요. ความสัมพันธ์นั้นถูกตัดขาดนั่นแหละครับคือการโดดเดี่ยวและความโดดเดี่ยวนั้นจะนำไปสู่ความซึมเศร้า 그래서 여러분 하나님 사랑, 이웃 사랑은요 같이 연결된 ฉะนั้น 겁니다. ทุกท่านครับรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับ 하나님 사랑이 되어진 사람이 나를 사랑하고 이웃을 사랑할 수 있는 거예요. คนที่รักพระเจ้าได้ถึงจะรักตัวเองได้ แล้วเขาถึงจะสามารถรักคนรอบข้างได้ครับ 그럼 그 가정은 당연히 평안할 수밖에 นั่ 없는 นมัน 거죠. เป็นเรื่องที่แน่นอนมาก คนที่อยู่ในนี้ครอบครัวของเขาจะมีสันติสุขแน่นอน 그래서 여러분 결론적으로 말씀드리면 세 가지 단어를 붙잡아 보시기 ใน 바랍니다. บทสรุปในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านลองยึดจับ3คำนี้ดูครับ 첫 번째가 구원입니다. คำแรกคือคำว่าความรอดครับ 구원은 여러분 반드시 받아야 되는 ทุกท่าน 거예요. ครับความรอดคือสิ่งที่เราต้องรับ 구원 받았느냐 안 받았느냐가 이 땅의 기준입니다. เขารับความรอดแล้วหรือไม่นั่นคือมาตรฐานของโลกครับ 정확하게 얘기하면요. ถ้าพูดให้ชัดเจนนะครับ 구원 받은 자만 천국 가는 มี 거예요. เพียงแค่ผู้ที่ได้รับความรอดเท่านั้นที่ไปแผ่นดินสวรรค์ 왜 지옥 가느냐? 구원 받지 못했기 때문에 지옥 가는 거예요. ทำไมถึงไม่ได้ไปแผ่นดินสวรรค์ครับเพราะไม่ได้รับความรอดครับ 그래서 이건 반드시 받아야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นความรอดคือสิ่งที่ต้องรับ 근데 받은 자에게 가장 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่รับแล้วคืออะไรรู้ไหมครับ 구원 받은 자에게 그 구원의 능력이 언제 나타나느냐? แก่ผู้ที่ได้รับความรอดฤทธานุภาพแห่งความรอดจะปรากฏออกมาตอนไหน 그 구원의 감사가 나와야 돼요. ในตอนที่ขอบพระคุณในความรอดครับ 저와 여러분들이 구원 받은 걸로만 하면요. ทุกท่านครับถ้าเราดูแค่โอเคเราได้รับความรอดแล้ว 그건 천국의 소망을 갖게 된 ถ้าเป็น 거예요. แบบนั้นนั่นหมายความว่าเรามีความหวังในชีวิตนิรันดร์ครับ 진짜 그 구원받은 자의 힘이 어디서 나오느냐? 감사에서 나오는 แต่ 거예요. กำลังที่แท้จริงของเรามาจากอะไรมาจากการขอบพระคุณในความรอดครับ 여러분 왜 많은 기독교인들이 다른 사람 앞에 가가지고 힘이 없습니까? ทุกท่านครับทำไมคริสเตียนมากมาย พอไปยืนอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วเขาไม่มีกำลังรู้ไหมครับ 다른 사람이 받지 못한 구원을 받아놓고도 힘이 없는 이유가 เห 뭡니까? ตุผลที่เขาได้รับความรอดแล้ว แต่ยังคงอ่อนกำลังอยู่เป็นเพราะอะไรครับ 구원은 받았는데 그 구원에 감사가 없는 เพราะ 거예요. เขารับความรอดแล้ว แต่เขาไม่ขอพระคุณในความรอดครับ 곧 구원의 감사가 있어야 그 구원에 대한 증인이 되는 ถ้า 겁니다. พูดใหม่นะครับ ต้องมีการขอพระคุณในความรอดเขาถึงจะเป็นพยานแห่งความรอดครับ 그래서 저와 여러분들은 체험해야 되는 것이 있어요. เพราะฉะนั้นมีสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ครับทุกท่าน 그 구원에 대한 복을 경험해야 그 다음에 오는 것이 범사에 찾아오는 เมื่อ 복이에요. เรามีประสบการณ์กับพระพรแห่งความรอด สิ่งที่จะตามเรามาคือพระพรทุกประการครับ 구원으로부터 오는 범사의 복이 실제 진짜로 범사의 복인 พระ 거예요. พรทุกประการที่เริ่มต้นมาจากพระพรแห่งความรอด มันถึงจะเป็นพระพรทุกประการจริง ๆ ครับ 구원받았다고 뭐 재물이 많아지고 권력이 많아지는 거 이게 มัน 아니잖아요. ไม่ใช่ว่าเราได้รับความรอดแล้วทรัพย์สมบัติเราจะเยอะขึ้นเงินเราจะมากขึ้นไม่ใช่
구원받은 복은 영생의 และพระพ 복이에요. รแห่งความรอดคือพระพรชีวิตนิรันดร์ครับ 그거에 감사할 때 이 땅에 얘기하는 권력과 재물이 따라오는 แล้ว 거지요. ในตอนที่เราขอพระคุณในความรอดนั้น สิ่งที่เป็นของโลกมันถึงจะตามมา 그건 반드시 구원에 대한 감사가 있으면 이 땅의 재물과 이 땅의 권세는요 따라오게 돼 있는 거예요. ทรัพย์สินและอำนาจของโลกจะตามมาอย่างแน่นอน เมื่อเราอยู่ในการขอพระคุณในความรอดครับ 왜냐 그것이 바로 여호와 일에 하나님이 준비하신 복이기 때문에 เพ 그래요. ราะนั่นคือพระพรของพระยาเวยิเลครับที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้ 한 가지 말씀을 드릴게요. ขอพูดหนึ่งสิ่งครับ 여러분들 각자가 하시는 일이 힘드시겠죠? ทุกท่านครับงานที่ทุกท่านกำลังทำอยู่คงจะเหนื่อย 근데 우리 한국의 어떤 시골에 แต่ว่าที่บ้านนอกของประเทศเกาหลีนะครับ 교회가 하나 있었어요. มีคริสตจักรอยู่แห่งหนึ่ง 근데 거기는 워낙 깊은 시골이라 사람들이 성도들이 별로 없었어요. แล้วที่แห่งนั้นเนี่ยมันเป็นชนบทมากๆ จนสมาชิกมีไม่เยอะครับ 그러니까 그 성도들과 함께 이제 신앙생활을 한 목사님이 하신 거지요. แล้วก็มีเสพิบาลท่านหนึ่งที่ดำเนินชีวิตในความเชื่อร่วมกับธรรมิกชนในคริสตจักร 뭐 다른 사람도 없고 혼자 다 해야 되니까는 어디 여행 같은 걸 갈 수 있는 상황도 안 됐어요. แล้วเนื่องจากว่าเป็นคริสตจักรเล็กๆ คนก็มีไม่เยอะเสพิบาลต้องทำทุกอย่างในคริสตจักรก็เลยไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้ 그걸 보고 이 도시에서 목회하는 친구가 찾아왔다가 แล้วมีเพื่อนที่ทำการอภิบาลอยู่ที่เมืองหลวงนะครับเขาได้แวะไปหา 수십 년 동안 어디 해외 한번 못 가봤으니까 한번 해외 한번 갔다 오라고 그 친구 목사가 여행 경비를 대줬어요. แล้วเพื่อนคนนี้นะครับก็เลยสนับสนุนค่าเงินนะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเพราะว่าไม่เคยไปเที่ยวเลย10 ปี 그래가지고 어디로 왔느냐? แล้วไปที่ไหน 태국에 왔어요. ไปประเทศไทยครับ 이 태국에 여행을 오셔가지고 어딜 가셨느냐? แล้วก็มาเที่ยวประเทศไทยแล้วไปไหนรู้ไหมครับ 여러분 파타야의 녹록 빌리지 아시죠? รู้จักสวนนงนุชที่พัทยาถูกไหมครับ 그 녹록 빌리지를 가셨어요. ก็ไปที่นั่น 가셨는데 거기서 그 코끼리 쇼 하잖아요. แล้วพอไปปุ๊บมันจะมีโชว์ช้างถูกไหมครับ 근데 그 코끼리 쇼를 진행하는 사회자가 사람들 거기 찾아온 사람들한테 퀴즈를 하나 냈어요. แล้วคนที่เป็นผู้ดำเนินรายการโชว์ช้างนะครับเขาได้ตั้งคำถามกับลูกค้าแขกที่มาดู 이렇게 등치가 엄청 큰 코끼리를 가리키면서 이 코끼리를 울게 할 수 있는 자가 있느냐? แล้วเขาก็ถามแบบนี้ครับว่าช้างตัวใหญ่ขนาดนี้มีใครสามารถทำให้ช้างร้องไห้ได้ไหม 이 코끼리에게 눈물이 나게 하면 상을 주겠다는 거예요. แล้วก็พูดต่อครับว่าถ้าช้างร้องไห้ได้ก็จะให้รางวัล 뭐 사람들이 어떻게 방법을 막 찾는데 방법이 안 나오는 แล้ว 거예요. คนก็เลยคิดกันครับแล้วก็หาคำตอบไม่ได้ 근데 이 목사님이 나가셨어요. และเสียพิบาลท่านนี้ก็เดินออกไปครับ 나가시고 코끼리한테 얘기했어요. แล้วก็ไปพูดกับช้าง 뭔 얘기를 했느냐? พูดว่าอะไรรู้ไหมครับ 자기가 시골에서 그렇게 힘들고 외롭게 이 목회한 얘기를 한 거예요. เขาพูดในสิ่งที่เขาอภิบาลอย่างยากลำบากตลอด10 ปีที่ผ่านมา ให้ช้างฟัง 그랬더니 코끼리가 울더래요. แล้วช้างก็ร้องไห้ 그 코끼리가 이해를 한 거죠. ก็คือช้างเข้าใจ 그래가지고 상을 받게 됐어요. แล้วก็รับรางวัลมา 그랬더니 또 그 사회자가 다시 한번 얘기를 했어요. แล้วคนที่เป็น MC ก็พูดต่อครับ 그럼 이번에는 이 코끼리의 두 발을 들게 할 수 있는 사람 있으면 나오라. แล้วก็พูดแบบนี้ครับว่าใครสามารถให้ช้างเนี่ยยกขาทั้งสองข้างได้ออกมา 다른 사람이 나왔는데 못한 거예요. แล้วทุกคนออกมาแต่ก็ทำไม่ได้ 그랬더니 이 목사님이 다시 และ 나갔어요. เสียพิบาลท่านนี้ก็เดินออกไปอีกครับ 다시 나가가지고 코끼리한테 얘기한 แล้ว 거예요. ก็พูดกับช้างอีก 너 여기서 있으면 힘드니까 나랑 같이 가가지고 같이 목회할래? พูดแบบนี้ครับว่าอยู่ที่เนี่ยลำบากใช่ไหมงั้นไปทำการอภิบาลบ้านนอกกับผมไหม 무슨 얘기인지 เข้า 아시겠습니까? ใจไหมครับ 시골에 가서 나랑 같이 사역하자는 บ 거예요. อกกับช้างว่าไปทำพันธกิจที่ลำบากเนี่ยด้วยกันไปด้วยกัน 그러니까 코끼리가 못하겠다고 두 발 든 แล้ว 거예요. ช้างก็เลยบอกไม่ไหวก็เลยยกขาขึ้น 그렇게 힘들게 목회를 했어도 다 이 그리스도 구원받은 자 안에 있으면 모든 것이 합력해서 그런 능력도 나타나는 겁니다. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่ามาให้ฟังนี้นะครับเพื่อที่จะบ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแค่ไหนทุกเมื่อเราอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำไปสู่การก่อผลดีครับ
여러분 그게 눈에 보이지 않지만 그게 ท่าน 복이에요. ครับถึงแม้ว่ามันจะมองไม่เห็นแต่นั่นแหละครับคือพระพรที่เราได้รับ 겉으로 구원 받았지만 겉으로 보기에는 되게 힘들어요. เราได้รับความรอดแล้วก็จริงแต่ภายนอกมันดูลำบากมากครับ 이 세상에 살기에는 힘들어요. แล้วใช้ชีวิตในโลกมันลำบากมากครับ 그러나 그걸 하나님도 아시고 그런 동물도 안다는 แต่ 얘기예요. กำลังจะบอกว่าพระเจ้าก็ทรงทราบในความยากลำบากนี้เช่นกัน 여러분 우리가 구원 받아놓고 ทุกท่านครับเราได้รับความรอดมาแล้ว 진짜 복 받은지 안 받은지는 하나님이 แล้ว 아신다니까요. เราได้รับพระพรจริงหรือไม่พระเจ้ารู้ดีครับ 그래서 저와 여러분들이 받을 복은 이 땅의 복이 เพ 아니라 ราะฉะนั้นพระพรที่เราจะได้รับนั้นมันไม่ใช่พระพรแค่ในแผ่นดินนี้ 하늘의 복이라는 แต่เป็น 거예요. พระพรแห่งฟ้าสวรรค์ครับ 그래서 우리가 이 땅에 연연하지 마시고 เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับโลกใบนี้ครับ 하늘의 복을 누리다 보면요 แต่ถ้าเราชื่นชมยินดีกับพระพรแห่งฟ้าสวรรค์ 세상의 것은 따라오더라고요. สิ่งที่เป็นของโลกมันจะตามมาแน่นอนครับ 여러분 모든 직분이 모든 직종이 다 힘들 수 있어요. ท่านครับทุกอาชีพทุกตำแหน่งลำบากได้ครับ 그러나 중요한 것은 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 우리가 구원 안에 있느냐 구원 바깥에 เรา 있느냐예요. อยู่ในความรอดหรือเราอยู่นอกความรอดครับ 우리의 복은 모든 복인데 모든 복 중에 하늘에서 주시는 복이 참 복이라는 พระ 거예요. พรของเราคือพระพรทุกประการ แต่พระพรที่แท้จริงที่เราได้รับคือพระพรแห่งฟ้าสวรรค์ครับ 여러분 이 땅을 자세히 ทุ 보십시오. กท่านครับลองมองแผ่นดินนี้อย่างชัดเจนครับ 이 땅에 우리가 먹는 음식만 유통기한이 있는 게 아니잖아요. ในแผ่นดินนี้ไม่ได้มีเพียงแค่อาหารที่เรากินนะครับที่มีวันหมดอายุ 우리의 삶도 유통기한이 있어요. ชีวิตเราก็มีวันหมดอายุครับ 언젠간 우리가 이 땅에서 이 땅에 주어진 수명을 다하는 날이 มัน 온다니까요. จะมีวันนั้นที่ชีวิตของเราจะหมดไป 그 이전에 또 우리가 체험하는 게 แล้ว 뭡니까? ก่อนหน้านั้นสิ่งที่เรามีประสบการณ์คืออะไรครับ 그 이전에 우리가 체험하는 것이요. สิ่งที่เราจะมีประสบการณ์ก่อนหน้านั้น 인간관계에 유통기한이 있는 거예요. คือในความสัมพันธ์มนุษย์ก็มีวันหมดอายุเช่นกันครับ 내 개인의 삶도 유통기한이 있지만 ชีวิตส่วนตัวของเราก็มีวันหมดอายุ 우리 이 땅에서의 인간관계도 유통기한이 있는 แต่ 거예요. ความสัมพันธ์ของเราความสัมพันธ์มนุษย์บนแผ่นดินโลกนี้ก็มีวันหมดอายุเช่นกัน 그래서 저와 여러분들이 이 땅에서 승리하는 길이 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะมีชัยชนะบนแผ่นดินโลกนี้คืออะไร 예배 때 말씀에 은혜 받는 คือ 거예요. ในตอนนมัสการเราได้รับพระคุณในพระวจนะครับ 여러분들이 은혜 받으면 그 받은 증거가 뭘로 나타나느냐? ทุกท่านครับหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราได้รับพระคุณคืออะไรทราบไหมครับ 여러분 기쁨으로 나타나게 돼 มันจะปรากฏ 있어요. ออกมาเป็นความยินดีครับ 너무 기쁜 사람들은요 คนที่ยินดีมากๆนะครับ 웃는 것이 아니라 울어요. จะไม่ใช่แค่ยิ้มครับแต่เขาจะร้องไห้ 그 울음은 슬픈 눈물이 아니라 너무 기쁜 눈물인 แล้ว 거예요. น้ำตานั้นจะไม่ใช่น้ำตาแห่งความโศกเศร้า แต่จะเป็นน้ำตาแห่งความยินดี 여러분이 누가 말씀을 전하든 간에 여러분들이 은혜 받기를 소원하고 작정하시면요. ทุกท่านครับไม่ว่าใครจะเป็นคนให้พระวจนะก็ตาม แต่ถ้าเราตัดสินใจและปรารถนาที่จะได้รับพระคุณนะครับ 그 은혜는 사람이 주는 것이 아니라 하나님이 주시는 거기 เนื่ 때문에 องจากว่าพระคุณไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ให้แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 받을 준비가 된 사람한테는 하나님은 반드시 주게 돼 สำ 있어요. หรับคนที่พร้อมที่จะรับพระคุณ พระเจ้าพร้อมที่จะให้พระคุณเช่นกันครับ 그래서 그 은혜를 받으면 세상에서 승리하게 돼 있어요. และเมื่อรับพระคุณจะมีชัยชนะบนแผ่นดินนี้แน่นอน 일단 기뻐요. อย่างแรกเลยเราจะยินดีครับ 기쁨과 동시에 내 마음속에 선한 마음이 생겨요. และในความยินดีนั้นใจของเราจะเป็นใจที่ชอบธรรมครับ 그러면 어떤 것이 뭘로 증거가 나타나느냐? 사람들에게 친절해져요. แล้วจะปรากฏออกมาเป็นอะไร กลายเป็นว่าเราจะสามารถเอื้อเฟื้อแก่คนอื่นได้ 그 친절은 내가 어떤 동기를 가지고 하는 친절이 และ 아니에요. การเอื้อเฟื้อเหล่านี้ไม่ใช่มาจากแรงจูงใจของเราครับ 하나님으로부터 받은 힘을 가지고 하는 친절은요. 세상의 동기를 갖고 하는 친절과는 본질적으로 다른 거예요. แต่เป็นการเอื้อเฟื้อที่มาจากกำลังที่ได้รับมาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นมันจึงแตกต่างจากการเอื้อเฟื้อในโลกใบนี้ที่มาจากแรงจูงใจอย่างแน่นอนครับ 그런 사람을 통해서 แล้วด้วยผ่านคนเหล่านี้ 세상에 소망이 없고 힘이 없는 사람들이 살아나는 거예요. คนที่ไม่มีความหวังไม่มีกำลังในโลกเขาถึงกลับมามีชีวิตได้ เพราะเราครับ 말로 하는 거는 한계가 있는 거예요. การที่การพูดมันมีลิมิตครับ 말로 언제까지 말로만 เรา 하겠습니까? จะพูดไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะครับ 우리가 받은 은혜, พระคุณ 그 ที่เราได้รับ 은혜의 삶으로 하는 ขอ 거예요. ให้เราใช้ชีวิตที่อยู่ในพระคุณครับ 저희가 이제 내일 한국에서
27명이 옵니다. ในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีทีมเกาหลีมา 27 คน 일본에서도 2명이 옵니다. แล้วก็จะมีอีก 2 ท่านมาจากญี่ปุ่น 그래서 외국에서 오시는 분들 30분 정도와 ก็จะมีประมาณ 30 ท่านนะครับที่มาจากต่างประเทศ 우리 내일 시간 되시는 분들이 모여서 같이 각 지역으로 퍼져가지고 전도를 แล้ 하겠지요. วสมาชิกคริสตจักรของเรานะครับเราก็จะรวมกันแล้วก็ไปในแต่ละพื้นที่และทำการประกาศ 그 전도를 해서 전도 선교를 해서 얻은 열매는 어떤 열매냐? ทุกท่านครับผลที่เกิดขึ้นจากการประกาศและการทำธุรกิจนะครับคือผลแบบไหน 은혜 받은 자를 통해서 나오는 열매가 돼야 돼요. เป็นผลที่มาจากผู้ที่ได้รับพระคุณครับ 그래야 은혜가 은혜를 낳는 พระ 겁니다. คุณถึงจะทำให้เกิดพระคุณเช่นกัน 우리가 가서 입으로만 하는 열매는요. ถ้าเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่แค่ลมปากเรานะครับ 그런 열매가 나오게 돼 มัน 있어요. ก็จะกลายเป็นผลของลมปากแค่นั้นครับ 근데 여러분들이 은혜를 사모하는 마음으로 แต่กลับกันถ้าเราไปด้วยใจที่รักในพระคุณ 은혜를 기대하는 마음으로 และไปด้วยใจที่คาดหวังในพระคุณ 그래서 그 중심과 마음을 통해서 받은 은혜를 가지고 แล้วถือของพระคุณที่เราได้รับและออกไป 여러분들의 삶의 현장에서요. และไปสู่ทุ่งนาในการดำเนินชีวิตของเรา 그 은혜가 영향을 주면 และพระคุณนั้นให้อิทธิพล 그것이 곧 여러분들이요. 구원받은 복이요. 범사에 받은 복이 증거로 나타나는 นั่น 겁니다. แหละครับคือการที่หลักฐานของพระพรแห่งความรอดและหลักฐานแห่งพระพรในทุกสิ่งนั้นได้ปรากฏออกมาในการดำเนินชีวิตของเราด้วยพระคุณครับ 그 시작이 และจุดเริ่มต้นนั้น 우리로부터 시작되는 것이 아니라 하나님으로부터 시작하는 거예요. ไม่ใช่เริ่มต้นจากเราแต่เริ่มต้นจากพระเจ้าครับ 근데 그 하나님이 누구냐? 우리의 아버지라는 พ 거예요. ระเจ้าเป็นใครพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราครับ 여러분 이 태국 땅에 하나님을 아버지라고 부르는 사람이 얼마나 ทุก 있습니까? ท่านครับในแผ่นดินไทยนี้มีคนที่เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาสักกี่คนครับ 우리는 앞에서 인도하시는 분이나 대표 기도하시는 분들이나 전부 아버지라고 부르고 우리 สำหรับ 기도하잖아요. เราแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่นำนมัสการอธิษฐานตัวแทน ทุกคนเริ่มจากพระเจ้าพระบิดา 그건 하나님께서 우리에게 특별한 특혜를 주시고 นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงมอบสิทธิพิเศษให้แก่เราแล้ว 은혜를 주신 และ 거지요. ให้พระคุณแก่เราแล้ว 그 이상 더 큰 은혜가 이 땅에 있을 게 뭐가 มัน 있습니까? จะมีพระคุณไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ล่ะครับ 그러니까 우리는 엄청난 것을 특별하게 받아놓고 นั่นหมายความว่าเรารับในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 그것을 못 누리는 거예요. แต่กลับชื่นชมยินดีไม่ได้ 저와 여러분들이 그걸 누릴 때 ขอให้ในเวลาที่ทุกท่านชื่นชมยินดีในสิทธินี้ 그때부터가 우리의 미래고 นั่นแหละครับตั้งแต่นั้นแหละครับคืออนาคตของเรา 그 미래 때문에 태국의 미래가 보이는 และ 겁니다. เพราะอนาคตนั่นแหละครับถึงมองเห็นอนาคตของแผ่นดินไทย 마지막으로 저와 여러분들이 이해해야 될 게 뭐냐면요. สิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจนะครับ 우리의 존재를 여러분들이 잘 생각하셔야 돼요. ขอให้ทุกท่านนึกถึงตัวตนของทุกท่านให้ดีครับ 우리의 존재는 ตัวตนของเรานะครับ 하나님 보시기에 아주 소중한 존재입니다. เป็นตัวตนที่มีค่ามากที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้าครับ 그 이유는 뭐냐? เหตุผลเพราะอะไรทราบไหมครับ 우리는 믿든 안 믿든 하나님을 아버지라고 부르지만 ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เราเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา 불신자들은 하나님을 절대 아버지라고 안 แต่ 부르잖아요. ผู้ไม่เชื่อเขาไม่มีทางเรียกพระเจ้าว่าพระบิดา 여러분이 하나님이라면 누구를 소중하게 และ 여기겠습니까? ถ้าเราเป็นพระเจ้าเราจะให้คุณค่ากับใครครับ 여러분 우리가 하나님의 존재를 먼저 믿으셔야 내 존재가 나오는 ทุก 거예요. ท่านครับเราต้องเชื่อในตัวตนของพระเจ้า มันถึงจะมีตัวตนของเราออกมาครับ 우리가 부모님이 계시죠? ตอนนี้เรามีพ่อแม่เราถูกไหมครับ 부모님이 계실 때는 부모의 존재를 잘 몰라요. ในตอนที่พ่อแม่เราอยู่เนี่ยเราจะมักจะไม่นึกถึงตัวตนของพ่อแม่ 근데 언제 부모의 존재를 알 수 แต่ 있느냐? ว่าเราจะรู้ถึงตัวตนของพ่อแม่เราจริง ๆ ตอนไหนทราบไหมครับ 부모님이 멀리 떠나 계시거나 아니면 완전히 떠나가셨을 때 그때 비로소 그 존재를 깨닫는 거예요. เราจะตระหนักในตัวตนของพ่อแม่เราในตอนที่ท่านจากไปถาวรหรือแม่ก็จากไปไกล 저와 여러분들이 진짜 그리스도를 통해서 하나님의 존재를 진짜 깨달으려면 방법은 딱 한 가지예요. ๆงั้นวิธีการที่เราจะตระหนักในตัวตนของพระเจ้าโดยผ่านองค์พระเยซูคริสต์คืออย่างเดียวครับ 그리스도와 함께 죽는 거예요. คือตายร่วมกับพระคริสต์ครับ 그 죽을 때 진짜 그리스도 안에서의 새 생명이 진짜 느껴지는 거예요. ในตอนที่เราตายร่วมกับพระองค์เราถึงจะมีประสบการณ์และรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตโดยพระองค์จริง ๆ ครับ 그래서 저와 여러분들이 날마다 그리스도와 함께 십자가에 죽는 그래서 다시 살아나는 것을 체험하는 그런 한 주간이 되시기를
예수 그리스도 이름으로 ดัง 축복합니다. นั้นขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ในทุกๆสัปดาห์ของเรานั้น เราจะมีประสบการณ์กับการที่เราสิ้นพระชนม์ร่วมกับพระองค์ และเป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระองค์ในทุกๆวัน 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리에게 범사의 복을 주시기 위해서 먼저 구원의 복을 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้พระพรแห่งความรอดกับเราก่อน เพื่อมอบพระพรทุกประการแก่เรา 하나님이 우리에게 주신 복은 미리 준비된 복이라는 사실을 깨닫고 모든 것이 복임을 믿고 하나님 앞으로 나아가는 사람이 되게 하여 ขอชี 주옵소서. วิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์โดยที่เชื่อและตระหนักว่าพระพรทุกสิ่งนั้นพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่เรา 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.